มันจะรู้หรือไม่ก็ตามจะเห็นหรือไม่ก็ตามจะเชื่อหรือไม่ก็ตามอ้ายอีทั้งหลายที่มันละเมิดปัญจพิทเวรทั้งห้าเวรใหญ่5 ประการคือการละเมิดศีล 5เมื่อแตกกายทำลายขันธ์จิตวิญญาณมันย่อมมาสู่ที่นี่อเวจีมหานรกนรกที่มีไฟเป็นพื้นเป็นขุมที่ลึกที่สุดอเวจีมหานรกมีแผ่นเหล็กเผาไฟแดงโชนปิดอยู่6 ด้านสัตว์ในอเวจีมหานรกมีสภาวะที่เป็นอจรังไม่อาจเคลื่อนไหวได้ด้วยอำนาจแห่งหอกใบพายหอกใบพายทั้ง1,000 เล่มตึงไว้ทุกทิศทางไม่อาจขยับเขยื้อนได้มีไฟเผาผลาญอยู่ตลอดเวลาจนกระดูกแดงเหมือนถ่านเพลิงก็ไม่อาจตายได้สัตว์ในอเวจีมหานรกต้องเจ็บปวดทรมานหาความสบายแม้แต่ขณะจิตเดียวไม่ได้เป็นนรกที่ไม่ว่างจากไฟมีอายุ1 กับนรกยาวนานมากจนไม่อาจจะนับวันเวลาได้โลกันตะมหานรกตั้งอยู่ที่สุดแห่งโลกมีอายุยืนยาวดับไม่ได้สัตว์นรกที่มาอยู่ที่นี่เนื่องจากเป็นมิจฉาทิฐิไม่เชื่อบาปเชื่อบุญไม่เชื่อว่ามีการเวียนว่ายตายเกิดไม่เชื่อกฎแห่งกรรมไม่เชื่อว่ามีนรกสวรรค์และพระนิพพานจึงกระทำกรรมอันเป็นบาปหนักเมื่อแตกกายทำลายขันธ์จิตวิญญาณก็ดิ่งมาสู่ที่นี่ไม่ผ่านสำนักพญายมราชสัตว์ในโลกันตะมหานรกตัวใหญ่3 คาวุธ1 คาวุธเท่ากับ4 กิโลเมตร3 คาวุธตัวใหญ่เท่ากับ12 กิโลเมตรผิวหนังเหมือนหนังค้างคาวห้อยหัวลงหิวโหยตลอดเวลาผิวหนังเป็นบาดแผลเพราะความเย็นในโลกันตะมหานรกเป็นนรกแห่งความมืดบอดใบ้ต้องแสบปวดแสบร้อนผิวหนังเพราะความเย็นเป็นกรดสัตว์นรกในโลกันตะมหานรกนี้จะหิวโหยอยู่ตลอดเวลาจะคลานไปตามผนังถ้ำเมื่อไปพบกันเข้าก็จะกัดกินกันเพราะต่างก็นึกว่าเป็นอาหารเมื่อกัดกินกันล่วงลงมาข้างล่างก็เป็นน้ำกรดที่คมกริบสามารถบาดเนื้อตัวและใต้น้ำกรดนั้นก็มีสลาดตาวุธต่างๆบาดเนื้อบาดตัวมันก็ปีนขึ้นมาอีกคลานขึ้นไปตามผนังถ้ำอีกเป็นอยู่อย่างนี้มิอาจกำหนดที่สุดแห่งอายุของโลกันตะมหานรกนี้ได้